style ไปเที่ยวที่ฟาร์มลาเวนเดอร์นะคะแล้วเราก็จะมาพักกันที่เรโนล่าอัลพาก้าฟาร์มสเตย์ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นฟาร์มสเตย์ที่เขาเรียกอัลพาก้าไว้แล้วก็แบ่งพื้นที่ในฟาร์มในการที่ทำเป็น accommodation เป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะเราก็สามารถที่จะบุ๊กมาพักได้เพื่อที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆต่างจากการพักที่โรงแรมค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็จะพักกันแบบเป็นแคมปิ้งบ้างเป็นในฟาร์มหรือว่าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าพักแบบโรงแรมนะคะแล้วก็พอมาพักฟาร์มสเตย์เช้านี้นะคะเดี๋ยวมาทำอาหารเช้ากันเพราะว่าที่เนี่ยเขาก็มีเตรียมขนมปังเตรียมไข่เบคอนอะไรไว้ให้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะทำอะไรทานเช้านี้นี่นะคะดูจะเป็นแบบโฮมเมดเบรดนะคะเพราะว่าตามรูปทรงของมันแล้วเนี่ยเจ้าของฟาร์มน่าจะทำเองเราหามีดปาดขนมปังนะคะนี่ค่ะมีดหยักๆอย่างนี้คือมีดปาดขนมปังนะคะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่ามันมีขนมปังมีเบคอนแล้วก็มีไข่ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะปิ้งขนมปังแล้วก็ทำเป็นเหมือนไข่คนเพราะว่ามีนมด้วยแล้วก็มีนมนะคะมีเบคอนนะคะไข่แล้วก็มะเขือเทศค่ะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าอาหารเช้าวันนี้เราจะเป็นอะไรก่อนอื่นนี่ต้องหาวิธีปิ้งขนมปังก่อนเพราะว่าขนมปังเขาชิ้นใหญ่มากอะนี่คือที่ปิ้งขนมปังที่เขามีให้เดี๋ยวต้องมาลองว่ามันเอาใส่ได้ไหมนะคะน่าจะได้นะทดลองก่อนได้ค่ะเดี๋ยวเราปิ้งขนมปังทำไข่คนก่อนนะคะเดี๋ยวทำไข่คนก่อนนะคะเป็นไข่คนกับเบคอนนะคะต้องดูว่าซีซันนิ่งเขามีอะไรบ้างน่าจะมีให้หมดนี่ค่ะตีไข่กันก่อนค่ะแล้วก็มีนมนะคะเอาแบบตามที่ชอบนะคะคนมากคนน้อยเราไม่ชอบนมเยอะมากค่ะได้เกลือกับพริกไทยมาแล้วก็อันนี้นะคะใครที่มาออสเตรเลียจะต้องลองสักครั้งในชีวิตค่ะเรียกว่าเวจมายนะคะก็เหมือนแยมแต่ไม่ใช่แยมค่ะมันเป็นเอาไว้ทานกับขนมปังนี่แหละเอาปิ้งขนมปังเสร็จแล้วก็ทาเมื่อก่อนตอนมาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆก็ทานไม่ได้แต่ไม่รู้ทำไมชอบนะคะกลิ่นมันจะแปลกๆรสชาติแปลกๆคือบอกไม่ถูกจริงๆนะว่ากลิ่นรสชาติมันเป็นยังไงคือมันต้องลองนะคะต้องลองเองแล้วจะรู้เดี๋ยวตอนนี้จะหั่นเบคอนนะคะเป็นคนที่มีความเป็นแม่ครัวที่ไม่เหมือนใครนะคะคือไม่ค่อยเตรียมของอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะอยากทำอะไรก็ทำอยากใส่อะไรก็ใส่อารมณ์เหมือนแบบว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่ากินไปเถอะนะคะนี่ก็เหมือนกันค่ะนี่เดี๋ยวจะหั่นนี่นะคะเบคอนหั่นเป็นสไลด์แบบเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ไปในไข่นะคะแล้วเราก็จะเจียวไปพร้อมกับคือไม่เจียวไข่ค่ะทำแบบอารมณ์แบบเป็นไข่คนนะคะไข่คนไม่ใช่ไข่ของคนนะคะก็คือเป็นแบบคนให้มันสุกไม่ต้องเป็นชิ้นเป็นอันนะคะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า scramble นะคะถ้าเป็นออมเล็ตคือไข่เจียวถ้า scramble คือไข่คนยังมีมะเขือเทศอีกหนึ่งอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในไข่กันนะคะร้อนแล้วใช่ไหมเราก็ใส่ไปอย่างนี้แล้วค่ะให้มันมีผักหน่อยจริงๆเขาน่าจะมีแบบเห็ดอะไรให้ด้วยถ้ามีเห็ดด้วยมันจะอร่อยมากดีมากเลยค่ะเนี่ยนะคะนอกจากเจ้านี้เวชไมล์แล้วเนี่ยนะคะเขาก็มีแยมมีอะไรพีนัทบัตเตอร์อะไรเงี้ยนะคะให้เราด้วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วแต่ว่าใครชอบทานแบบไหนระหว่างที่ทิ้งเจ้าเบคอนไว้ในกระทะนะคะเมื่อกี้ก็ไปได้นี่ค่ะใบลาเวนเดอร์มาจากข้างบ้านนะคะเอามาใส่ในนี้นิดนึงค่ะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยนึงนะคะ
วันศุกร์นะคะ Come on Come on Hi Come on Louis hold this please We get angry Yeah He's hungry It's nice isn't it Lily made it, slowly. Hello You get another You hungry? Not that hungry? It's one from you darling ฝนตกนะคะ Alright we go darling Take the next right onto V-neck Road. This $10 per kilogram right? I get 8 Yeah. You want Yeah, no, you can buy them. เราตั้งใจไปเก็บนะคะ แต่วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ I can't forget the day we met. Your eyes so blue